สวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับขอต้อนบรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยกับคอนเทนต์นี้นะครับการรีแคปจ้าของ Only Friends Dream On Dream EP On 6 EP 6พูดเร็วเนาะอืเฮ้มอสนุกอ่ะหนึ่งเราวันขออมันยังแบบนุญาตใช้มีกี่พันเหตุการณ์ประโยคเดิมตอนที่เราปิดจบคลิปที่แล้วคือว่าเราโดนโกงเวลาจริงจริงจริงนอกนอกนอกจากโดนโกงเวลาเราโดนปั่นหัวด้วยจริงจริงจริงแต่ว่าก่อนจะไปปั่นหัวก่อนจะไปโดนโกงเวลา ปั่น ปั่นก่อนเนี้ยเหรอเราโกงก่อนเออรอก่อนรอเธออยู่นะจ๊ะยิ่งกว่าคุกกี้นะจ๊ะคุกกี้เสี่ยงทายนะจ๊ะรอเธออยู่ตรงนี้นะจ๊ะกับ QR code ของเราเนอะก็ถือว่าแบใช่แล้วบเป็นน้ำร้อนน้ำชาเอาตรงๆนะเธอไม่เคยเป็นน้ำร้อนน้ำชาให้พวกเราเลยเป็นน้ำร้อนน้ำชาให้ใครคะศิลปินศิลปินนะจ้ะโอ้โหไปได้สามไปอ้าวได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบใครจะไปรู้เราอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอกับน้องๆก็ได้ถ้าไม่รู้เราไปเจอกับน้องๆเราทำเสื้อนี่ไหมโรมิโอแอนด์แฟนบอยอย่างงี้ไหม โอ้ยว้าเอยสมมุตินะโอเราเรา OLF ไม่ดีกว่าเหรอเออเออเอเอออคุณคะเอาให้ได้เจอก่อนค่ะ คิดเองเองสุดสมมุติว่าคิดมาอ่ะแล้วสมมุติว่าคิดมาแล้วเธออย่าลืมนะถ้าจะสนับสนุนการทำเสื้อโอนเลย ไว้ แรงนะแรงเลยเออร่วมหูร่วมหางเสุดอออ่ะมาอีพีนี้มา เป็นไง EP นี้ อืม EP อืมหกอืมคำถามแรกเลยอ่ะผุดเข้ามาในว่าหัวหลังจากดูจบ ว่าคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลไปเกือบค่อน EP เนี้ยเป็นแผนของโรมหรือเปล่าไม่อะตั้งแต่ในผับมาจนถึงเหตุการณ์ในรถมาจนถึงการมาคอนเสิร์ตที่มาเจอกับเรย์คือส่วนถ้าถามว่าเหไอ้ก่อนตุการณ์รันมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะต้องขนาดนั้นนะ เขาเรียกอะไรอะสองคนมันก็มีการปั่นสถานการณ์ให้ตัวเองออกมาภาพสวยแล้วดูดีคือด้วยลึกๆแล้วโรมก็ยังเขาเรียกอะไรดีอะคือมันมีความชาร์มมิ่งในการเล่นอะเพราะอืมฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างภาพให้มันออกมาปั่นประสาทมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะแต่ถามว่าหรอลึกๆแล้วอยากทำไหมไม่ได้อยากทำอะไรเพราะสุดท้ายมาก็อยากแบบว่าราฟี่เท่านั้นดูที่หรอ ไปดูสายตาเอาสิคือส่วนตัวเนี่ยมองว่าไม่รู้ฉันอาจจะคิดเยอะไปฉันมองว่ามันเป็นแผนการของโรมที่คิดมาแล้วก็เป็นได้ก็เป็นได้เพื่อจะแบบว่ามาตะล่อมใช่ไหมให้แบบแต่ล้อมให้ลาเฟ่มาเป็นแบบเธอเป็นแฟนต้องเข้ากันที่เข้าทางนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอารใช่มณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวแต่ก็ทูพี่รู้สึกซูนนะเออแต่คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันโรมมันไม่ใช่เป็นคนที่มันมีหัวคิดแบบเนี้ย อ่ะ นึกออกปะโรมไม่น่าจะใช่มันก็ตีกันอยู่โรมเนาะโรมมันไม่น่าจะใช่คนที่จะต้องแบบว่ากูจะวางแผนแบบนี้เพื่อจะให้อินี่มาเป็นแบบนี้โรมมันเป็นประเภทแบบว่าเห็นแล้วไปต่อยเลยอะนึกออกปะเห็นตอนที่จะจูบอย่างเงี้ยอืมมันเออคือการลุยเอาหน้างาน มันไม่มันคือมันคือพี่จะบอกว่าไงเดียวคือมันเป็นลูกผู้ชายพอที่มันพร้อมที่จะแบบเล่นกันตรงๆเล่นคือแบบเล่นซื่อๆอะเอาตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนะแต่ว่ามีความเป็นไปได้ไหมอ่ะก็ไม่แน่เพราะว่าถ้าอะไรที่มันอยากได้มากๆมันก็น่าจะแบบพร้อมทำทุกอย่างพร้อมทำทุกทางให้ก็ถูกแบบว่าได้สิ่งที่อยากได้กับได้สิ่งที่อยากได้ก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้ก็ถูกอ่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับทุกคนแล้วโรมเป็นตัวละครที่เทาน้อยสุดอ่ะอืมีความรู้สึกอืนะว่านางมเทาน้อยสุดเลยนางแบบเอาแบบไม่ได้นี้ยังไงอย่างเงี้ย เม็ดน้อยสุด เออถ้าในบรรดาตัวละครทุกตัวนะรู้สึกว่าเม็ดน้อยสุดคือตอนแรกคิดว่าอือาโนจะมเม็ดน้อยสุดถูกปะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอดูอีพีนี้แล้วก็อาโนก็ไม่น้อยไม่เบานึกออกปะมันแต่มีความก็ไม่เยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างแบบอย่างโรมอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบรู้เลยอะว่าต้องการในสิ่งที่ต้องการแล้วก็ไม่ อืม
คือมันไม่น่าจะเป็นคนแบบอย่างที่จุกี้สันนิษฐานนะสมมุตินะว่าแบบว่าถ้ามันอยากได้ขนาดนั้นน่ะเนี่ยมันนิสัยลาต้องฟี่นึกออกปะคืออยากได้กูต้องได้อยากได้ฉันอ่ะต้องได้อยากได้กูต้องได้มันดูเป็นลาฟี่ไปอะไรอย่างอืเงี้ยมคือพอมันเข้ามากับคนแบบเนี้ยพี่ว่ามันน่าจะเป็นคนที่แบบว่าคนที่วางแผนกับคนที่ซินเซียมันถึงจะแมทนึกออกอ่ปะาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าวางแผนอยู่กับวางแผนพี่ว่าน่าจะรอดยาก นึกออกปะอารมณ์แบบนี้อ่ะคำถามถัดไปว่าเหมือนอีพีที่แล้วเลยยังอีไงพีนี้ชอบตัวละครตัวไหนที่สุดเมีคำถามออเพิ่มเติมและถ้าสมมติว่าพวกเรามีโอกาสได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้เฉพาะ EP นี้จะเป็นตัวละครไหนอ่ะว้าแล้วพออีนี่ด้วยเหรอเฉพาะ EP นี้ด้วยนะจุกเธออยากมาเป็นเอ่อต่อยอดอะไรวะสุดยอดไม่ใช่ต่อยอดที่อยากมาเป็นสุดยอดดูซอฟไปฉันรู้ว่าเธถ้าเราหรอออยากเป็นอะไรฉันรู้ฉันขอเดาก่อนอ่ะเอาคำถามจุกี้ก่อน อ่ะคำถามฉันก่อนตอนนั้นฉันตอบคนสุดท้ายเอ้าคำถามฉันได้เหรอได้เพราะเมื่อกี้ใช่ฉันมีคำเพราะฉันคิดอถามต่อมายู่ในหัวแล้วเพราะฉันความรู้สึกแรกของฉันเลยอ่ะว่าฉันชอบตัวนี้วันอีพีนี้ชอบตัวละครตัวไหนแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนถูกไหมใช่โอเคชออ่ะบเหรอถ้ามาชอบตัวไหนชอบชอบตัวไหนอืมชอบเหรอชอบดีนอยู่ดีแหละเลิศคือคือเราชอบวิธีการเล่นอยู่แล้วว่าด้วยอืแล้วอืมแล้วดีนคือแบบไปจนสุดทางอะจริงดูเหมือนดูเหมือนไม่ปั่นแต่โคตรปั่นอะดูเหมือนแบบว่าอุ้ยฉันใส่ซื่อฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอแต่แบบ behind the BTS แล้วแบบอืมแล้วก็อืแซบลืมมแซบลืมคือคือคือด้วยความที่นางพี่ว่านางเวทเก่งว่านางจะ อืม handle situation ตรงหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางรู้ว่าแล้วก็ prioritize ได้ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะจัดการอย่างนี้แล้วอีนี้จะจัดการอย่างนั้นเนกอะปะคือบอกว่าเดี๋ยวเรื่องเรื่องคนคนเนี้ยเดี๋ยวฉันไปจัดการหลังบ้านเพราะว่านางอืมก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีใครรู้จักแจ็คเท่ามันหรอกถูกปะล่ะอืมไม่มีใครทันแจ็คเท่ามันกูหรอกอะเคยไรเงี้ยคามาเคยขี่ก็เพราะฉะก็นั้นรู้จริงแล้วคนอยู่แล้วแล้วดูเขาดูเป็นแนวแบบเป็นคอนโทรลเลอร์ด้วยนะ อืเนอะมก็ดูแบบปั่นทีเก่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำลูบปุ๊บลงเออปั๊บเออเออบิ้วมาใหม่ก็เฟือบซวบเห็นปะล่ะเออดีนเลิโอ้ศดีนเลิศก็ด้วยเห็นด้วยจจริงริงๆเห็นด้วยจริงๆแต่ถ้าสูว่าอีพีชอบนะชอบดีนนะแต่ว่ามันจะมีคอนฟ lict เล็กน้อยเบาๆพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ชอบกาลากาโตัวดาวยั่วของอ่พี่า เออ กเอระกัตตัวกาลากาโตัวดาวยั่วเพราะว่าคืออีพีเนี้ยมันเหมือนแบบมีมิติแบบให้เห็นชัดอะว่าแบบว่าจากสูงบนยอดดอยก็กลับมาหงอยใต้ก้นเหวอะไรเงี้ยดอกปะมันเลยรู้สึกแบบสมน้ำหน้าอีดอกอะไรเงี้ยดอกว่าคือแบบว่าใช้เงินหล่อนใช้เงินอะไรอย่างเนี้ย คือด้วยความที่ตัวละครตัวเนี้ยพี่ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่ากาลากาโต้วันเนี้ยมันมีความแบบมันมีแสงและเงาที่ชัดเจนมันมี differentiate อืที่แบบโอ้โหมสถานการณ์ของตัวละครอ่ะมันถูกคอนฟ lict บิดถูกไหมอืมแล้วมันทำให้โมเมนตัมของอารมณ์ของตัวละครอ่ะมันมันมีหลากหลายในอีพีนี้อีพีเดียวเรีอืมยกว่ามันมีความคอนฟิวส์แบบว่าแบบเขาไปคู่กันไปทำภารกิจ ต้องไปถ่ายคลิปอะไรให้สปอนเซอร์อะไรเงี้ยก็ดูแบบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าแต่อืพอแบบผู้มชายกลับมาซื้อผัดไทผัดไทยมาฝายกแกะกุ้งเหมือนแบบว่าตัวเองแบบ2 เดือนแล้วแบบต้องป้อนเบอร์นานอะไรเงี้ยแล้วดูตรงที่ความแบบบอกงอกออกคือเอาตรงๆป้าตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของคนอวดผัวนะฉันพูดเลยเอาบอกตรงๆนี่คือแบบอาจจะเป็นแบบเลขาธิการสมาคมนึกออกปะ เพราะว่าประธานเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วเลขาเป็นคนรันน่ะนึกออกไหมคือนางต้องเป็นนางต้องเป็นเลขาธิการสมาคมคนอวดผัวรับรองได้เพราะว่านางมีความแบบกินกุ้งที่แกะแบบกระยิมอ่ะนึกออกไหมต้องเอต้องอคนแกะให้เออแกะให้อะไรนี่เขาอย่างนี้ต้องป้อนอะไรด้อย่างนี้วยนะอะไรอย่างนี้นึกออกมาคือถ้าเปิดตัวแล้วรับรองได้ว่าอีพวกแบบผู้หลังอ่ะที่เป็นแขกรับเชิญมาเนี่ยบางเออบางแน่นึกออกปะเพราะตัวนี่คือยืนหนึ่งเรื่องอวดผัวแน่นอนเชื่อฉันเอาดี โอ้ยแล้วแบบกินผัดไทยไม่กินถั่วงอกแต่ก็เขียนถั่วงอกให้เขาเห็นโอ้โห
แซงว่าเนอะคือแบบปลาดุก เจ๊ ฟูไม่พอเนี่ยแซงว่าภาเจ๊คออกกุ้งมาก ขนาดเนี้ยเจ๊อิจฉาเขาใช่ไหมเจ๊พูดมาตรงๆเถอะ อิจฉา โอ้แล้วตอนนั้นก็อิจฉาด้วยขออิจฉาด้วยคนไอ้ฉันเอาตรงๆเพราะว่าพอมันเป็นยิ่งพอมันเป็นแบบเนี้ยนะแล้วพอมาเห็นคอนฟ lict ตอนที่แบบโอ้โหอาโนรู้เรื่องอ่ะ โอ้ โอ้มันแค่ไปเรื่องเงิไกลนนิดเดียวมานะกเลยนะ แบบ เราเล่นนิดเราเล่นนิดเอเดียวอ เล่นนิดเดียวเล่นแบบแล้วมุมกล้องกดนิดเดียวนึกออกไหมอืคือถ้ามุมกล้อมงมันมาแบบนี้เราก็จะไม่รู้สึกอะไรมากเลยพอมุอืมมกล้องกดนิดเดียวทำให้รู้สึกแบบโอ้โหตายหาละชอหอเออมันโอ้ตายแล้วลูกกูจะยังยิ้มได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเคลียร์ยังไงกับประเด็นเนี้ยแล้วตอนจบเสริมใช่มีเงินโอนคืนกลับอ่ะ โอ้แล้วดูกวินเล่นสิคืออย่างที่พี่ปอนบอกอ่ะมันสลับขั้วเลยเราก็แบบตกใจเสียใจทำอะไรไม่ถูกจะแฮนเดิลตัวนั้นยังไงนึกออกป่ะเออคือพี่ว่าสถานการณ์ตอนใช่นั้นมันนี่แหละเลยมันเป็นสาเหตุที่รู้สึกว่าตัวละครตัวว่ะวันนี้ต้องตัวละครตัวมันชอบวิธีการเล่นของตัวละครตัวนี้ด้วยมันทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันแบบเอออินนี่มันทุ่มสุดนะเงินคือเงินเพื่อผู้ชายกูทำได้หมดนะอันนี้หนึ่งนะนึกออกป่ะแล้วก็อืในสถามนะของนางที่แบบนางคือแบบสูงสุดบนยอดดอยกลายมาแบบ นั่งหงอยใต้แบบหุบเหวอย่างเงี้ยมันเลยแบบโอ้โหตายหาแล้วมันเลิศดีจังและโมเมอืมนตัมของตัวละครตัวนี้ไม่จมไม่หายก็เลยยิ่งแบบแล้วมันสร้างความเอาตรงๆนะยิ่งตัวละครตัวไหนสร้างความน่าอิจฉาให้กับเราสร้างความแบบริษยาให้กับเรามากเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหตัวละครตัวนั้นมันเอฟเฟกต์นะถูใช่กปะมันเอฟเฟกต์จริงๆมันคือแบบเมื่อไหร่กูอยากจะมีแบบคนข้างๆแกะกุ้งอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเนี้ย ตามมาค่ะ แกะเองค่ะ อ่าเป็นคนแกะให้คือเป็นคนเซอร์วิสเป็นสายเซอร์วิสอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบโอ้ตัวละครตัวนี้มันอีพีนี้นะสนุกแซ่บแต่ว่าตัวละครอชวนคิดื่นๆไม่เบานะไม่เบาชวนคิดไม่เบาเล็ไม่เบากๆต่อจากตรงนี้ ยังไงถามว่าถ้าแต่ละคนเป็นตัวจะโอ้ยทำยังไงต่อหมายถึงก็หลังอีพีนี้ใช่ไหมตอนใช่ที่แบบรู้ใช่แล้วไงโอ้ my god โอ้รู้แล้วหมยดแล้ว ฉันก็นึกว่าตอนที่ป้อนกุ้งไม่เอาละประธานโทษนะคะ ไม่ต้องค่ะอันนั้นทราบค่ะผ่านเอาตรงๆนะเอาคะเอาแก้ปัญหาตรงๆนะคะสุค่ะกี้ต่อให้แพ้กุ้งฉันก็รู้ว่าเธอพุ่งที่จะกินฉันพูดถูกค่ะโถ ฉันจะอัพยาแก้แพ้เข้าไปก่อนสัก10 เม็ดไม่ค่ะยัดกุ้งเข้าไปก่อนยัดแก้เออแพ้กินไม่ทันอืมก็พร้อมตายค่ะเจ๊ แล้วอยู่ๆก็แบบให้เขาผ่ายปอดเล่นเอออะไรมันอย่างเงี้โอ้โหยไรถ้ากาดเป็นตัวเหรอหลังจากอีพีนี้เหรอเพราะว่าตัวถาม ChatGPT นะว่าจะทำยังไงต่อนี่โคตรจะแบบเด็กเจนซีมากเลยแต่ดีจังเลยอะที่แบบมีอะไรแล้วถามแชท GPT ให้เราเห็นดีเอชอบอก็ถ้าเป็นฉันนะอืมก็ไปหาเลยตือแล้วเท่านั้นที่ครองโลกฉันก็จะแบบไปหรอคิดว่าอาโนอ่ะยังไงก็ไม่โกรธเรานานหรอด้วยคนเธอจะแบบอย่างอาโนนะหรอสวมวิญญาณตังเมแม่เกดเหรอได้เหรอใช่หรอกะฉัละแมนก็จะไปตังเมแม่แล้วก็แบบ เกดดีเหรอสู้สู้แล้วก็อาจจะทำแบบเป็นเบอร์ไปก่อนตอนแรกทำเบอร์เอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรอฉันไม่รู้ฉันจำไม่ได้แล้วก็ทำเป็นปกโอ้ติไปก่อนแต่เขาโอนเงินกลับเอมาแล้วครับอเขาสารรู20,000-20,000ปไปแล้วนะเธอ แต่ว่าโอ้ยโอมาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยอย่างนี้ เนี่ยจะโดนด่าซ้ำซ้อนว่าตอแหลในตอแหลนะคะเอาดีๆนึกออกมานึกออกว่าจะโดนด่าว่าบอกไม่หยุดเหรออย่างเงี้ยเออแต่จริงๆก็อ่ะแบบเผชิญหน้าเผเผชิญหน้าชิญหน้าเผชิญหน้าโอเคเขาให้รู้ว่ายังไงอาโนต้องรักเราอืมอืมอาโนอาโนรักตัวกแต่ำแค่เม็ดมันมาจากไหนไม่กคะล้าไม่กล้าข้ามเส้นเฉยๆเพราะกลัวว่าจะเกิดความผิดหวังในความสัมพันธ์ จุกี้การนับถือหลวงปู่มั่นไม่ได้ช่วยเรื่องมั่นเรื่องนี้นะคะขออีกทีนะ หลวงปู่เหยียบน้ำทะเลจืดฉันใดหลวงปู่ทวดค่ะอ๋อเหรอ กูปวดใจปวดหัวละหนึ่ง โอเคโอเคของพี่ถ้าเป็นพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็คง เข้าไปแล้วก็สารภาพเลยสารภาพรู้ว่าคือ
ให้เวลาโกรธนะแต่ว่าขอคุยก่อนขอบอกก่อนว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะเพราะอะไร เพราะว่าชอบเพราะอยากออืมยู่ด้วยจริงๆแล้วก็อืมไม่คิดว่าเงินจะซื้อเรื่องราวเหล่านี้ได้อืมเงินไม่เคยซื้อความสัมพันธ์ที่จริงใจได้แต่มันเป็นเรื่องหนึ่งที่นี่คือสามารถสารบันภาพว่าดาลให้เรื่องเกิดได้ ใช้วิธีผิดรู้โอเคว่าใช้วิธีผิดแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดได้ระหว่างทางที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมีความหมายมากกับพี่อะไรอย่างเงี้ยให้โกรธให้โกรธได้เลยแต่ว่าวันไหนที่รู้สึกว่า อยากให้เราแบบเบาลงอยากให้เราคือคุยกันได้แล้วอ่ะก็รออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือจะรออืแหละรอทุกมวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเข่าเฉดล่ะก็ตามสิคะหล่อนรู้จักมาว่ามีแสงก็ต้องมีเงาเออถ้าเขาเฉดไปทำไมล่ะยังไงคะคนทำหน้าเสื้อผ้ากับคนเล่นละครมันเฉงเฉดกันไม่ได้ค่ะถนนที่ว่าแน่แพ้หน้าฉันค่ะพูดเลยอุยตายเลยความหนาความทนคว้าวามแน่นยพอพูดแบบนี้ปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าอาโนไปแบบกับคนอื่นขึ้นมาฮัลโหลทำไงไปล่ะสร้างเรื่องแล้วก็ไปแบบว่าอุยตาไปสร้างละดีนเรื่ดีนดีองแบบนแล้วก็ไปแบบไปปรึกษาดีนดีนอัดดีนดีนดีนแล้วก็อุยเอตายละอชุบชูหรือขึ้นมาเหรอ หรือใยคนที่หายไปจากอีพีนี้เข้ามาช้อนเข้าไปอย่างนี้บอสตันน่ะเหรออีบอสตัน บอสตันมาไม่นานแล้วล่ะอาจจะมาอีกนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ละโอ้โหไม่รู้นี่แค่คิดนะความชอหอนี่คือยิ่งใหญ่กว่าที่จริงจริงเรื่องจริงเงินอีกนะแต่ว่าจับจุกกี้ยังไม่ได้พูดเลยว่าชอบตัวละครตัวไหนฉันชอบลัฟฟี่วันนี้ ดาดีดาวโดดาดีดาดีดาวหยุดค่ะไม่ใช่ค่ะนะโอเคคือไม่รู้สิ มันเด้งมาในหัวเลยว่าเฮ้ยตัวละครลัฟฟี่วันเนี้ยชอบวิธีการเล่นด้วยนะการเล่นขอ่าองบูมอ่าบทพูดไม่เยอะ อืมแต่แค่ใช้สายตาสีหน้าความไม่พอใจอากับกิริยาการหยิบแก้วเหล้ามากินใดๆมันเข้าใจหมดเลยเราเข้าใจหมดเลยว่าเขารู้สึกยังไงอืมจริงเหรออะไรแบบนี้เราเป็นรู้เลยอินเนอว่าเขาแบบร์เป็นอินเนอเอร์อแต่ว่าเอ็กเพรอิสแบบนเนอร์มันออกมาเอแรงอมากกับชื่ออะไรนะเพื่อนนางชื่ออะไรนะพีทพีพีทท พีทโอ้โหพีทพูดอะไรถึงโลมนิดเดียวอ่ะมองแบบอืวิมทำไมเจ๊ใช้อืสายตาดูแล้วมชำนิชำนาญจังเลยอะสายตาแบบนั้นอะทำบ่อยอุ๊ยอันนี้อาจจะเป็นเชื่อไปได้ว่าอันนี้เชื่ออาจอาจจะเป็นไปได้ว่าถูกจริตก็เลยชอบถูกจริตการทำแบบนี้การอ๋อแสดงแบบอ๋ออ๋อนี้อ๋อได้อารมณ์แบบนี้อ่าถูกจริตก็เลยอ่ะชอบวันโตนี้ชอบมาบูมช่องมาร์คเล่นมากสี่แหละใช่ ไม่เพราะว่าเอา น้อยก็จริงแล้วคือสีด้วยมันมีความไอ้นี่มันมีความมันเล่นแบบมีเชิงคนเนี้ยมันเล่นอืแบบไม่มฟูมฟายอะไรอย่างเนี้นึกออกปะไม่ออกตัวแรงอะไรเงี้ยไม่แต่เดินก็มีใช่ตามออกให้รู้ถ้าเป็นช่องมากสี่ก็ต้องเดินตามออกไปที่รถแล้วก็ทุบประตูสะบัดนึกออกปะอ่าอืมเออเอพอทุบให้เห็นปุ๊บอแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยแล้วก็เดินออกไปอย่างนี้เป็นเอต้นอถ้าช่องน้อยคือ สี่ก็จะยืนแบบยืนอยู่ข้างหน้ารยืนอีกถแล้วแบบมุมหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้านะยืนอยู่หน้ารถให้เห็นเลยว่ายืนจนกว่าจะหันมามองพอหันมามองเสร็จเออปุ๊บแล้วก็เฮ้ยไปยืนผีเออตายืนเป็นผีตานีเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นยืนเป็เนกลวยจราออจรอยู่หน้ารถอะไรเงี้ยนึกออกปะอารมณ์แบบวันนั้นเออเออแต่ดีเพราะว่าอืมคือเข้าใจนางนะฝั่งหนึ่งก็เพื่อนอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีสถานะอ่ะแล้ว แล้ว Forever Friend แล้วจะอะไรใช่ไหมฮะอ่ะกลุ่มนางชื่อ Forever Friend ด้วยนะฮะนึกอเอกมาแสดงออว่ามันจะต้องแบบว่าแพ็คแล้วว่า4 คนเนี้ยนึกออกปะเออ เนี่ยเลิศวันนี้บูมได้ใจฉันมากจริงจริงจริงชอบดีเล่นดีเล่นดีเล่นดีดีเห็นด้วยอืมอันนี้คือตัวละครที่ชอบแล้วตัวละคตัวละครรที่ที่อยากเป็นเออในอีพีนี้ไม่ได้อยากแต่ต้องเป็นก็ได้นะรู้สึกว่าแบบว่าถ้าที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องเป็นตัวหนึ่งในตัวละครของอีพี6ของ Only Friend Dream On เนี่ยเป็นตัวนี้แหละเอยาอกอ่ะยากเหรอยากอะ
มีพร้อมเหตุผลด้วยไหมเช่น อยากเป็นตัวนี้แหละ เพราะว่ามันแบบอย่างจุกกี้อย่างเงี้ยเอาดีๆนะอยากเป็นดีนเพราะอยากโดนแบบดิจูบอะไรเงี้ยว้ายไม่ได้นะคะ คิดอยู่ในหัวเลยนะ แรงมากนะ แรงระวังด้อมเข้ามาถึงนะคะพูดเลย ฉันอยากเป็นดีนจริงอ่ะอยากเป็นดีนนั่งคิดไปคิดมานั่งคิดไปคิดมานะอ่ะก็คงเป็นดีนแหละเพราะนางมีความเหนือเอนางอสาแก่อะนางทำอะไรชนะหมดทุกคนอย่างเอเงี้ยอเออเออคือไม่ไม่ชอบเป็นสมมุติว่าถ้า ถ้าต้องไปเป็นแจ็คอย่างเงี้ยอ่าจะไม่ถูกชปั่นอใช่ไหมบแบบทำอาไมกูรมณ์ในต้องมาโดนถูกการที่ปั่นที่เราต้องมาหึงหวงเพราะว่าหงุดหงิดอ่ะถ้าเราอยู่ในอารมณ์นั้นมันจะหงุดหงิดแล้วเราทำอะไรไม่ได้อ่ะอยู่ๆกูแทงสวนขึ้นมาได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทะลุกลางปล้องออกมาเอมันก็อไม่ควรอีกเออะไรเงี้ยเพอราะฉะนั้นถ้าเป็นดีนเนี่ยอืมฉันลอยตัวฉันอีพีนี้ฉันสบายฉันประสบความสำเร็จยอดฟอลขึ้นมีงานมีคนท้าบทามไปเล่นเอาไปแคสซีรีส์ติ้งอย่างเงี้ยนะแฮปปี้เออเห็นไหมเออแล้วก็ยั่วๆกับแจ็คยั่วด้วย ๆด้วยอ๋อยั่วเอออะไรอย่างนี้ปั่นเออหัวแจ็คไปอีกหน่อยนึงอะไรอย่างนี้เออเออวันนี้นางมาเหนือดีนดีนะดินอืบูมแต่วันนี้ดินดีด้วยดีแบบเล่นก็ดีบทเล่นก็เลิก็ศใช่เอออืมแล้วไดนามิกก็พิเศษดีไปหมดเอกมายาค่ะเจคกอ่ะมาค่ะเจคคิดอะไรดีวะตัวไหนดีก็ตัวไหนดีถ้าอยากระหว่างจะจะคิดเล่นเหรอถามแฟนช่องด้วยนะเอออ่าเธอพวเป็นกเธอคำถามถามแฟนช่องด้วยนะถามแฟนถ้าช่องเป็นตัวด้วยเธอล่ะถ้าเธอต้องเล่นไม่ใช่ฉันเล่นได้นะถ้าเธอต้องเล่นเป็นหนึ่งตัวละครของ Only Friends Dream On EP 6ด้วยนะปึ้งใช่EP 6ใช่เท่านั้นใช่เธอวะต้องอย่าเล่นนะไม่ออกเล่นเพราะว่าเธอต้องเล่นเป็นถ้าใครเธอไม่เล่นน้ำฉันมันจะขึ้นอีก10 บาทเออมันอุ้ยขึ้นอยู่แล้วแค่บอก ค่ะเอไม่ต้องบอกอค่ะเจ๊ แรงมากเพราะฉะนั้นเธอต้องเล่นหรอเอออีในอีพีนี้ด้วยถูกไหมใช่เอาแค่ EP EP นี้หกนี่เลยอืห้ามตอบมว่าเป็นอยากเป็นพีท แรงมาเอากเอาใครจะอยากนกโอ้โหเออคือถ้าสมมติกูเป็นกินนารีเนี่ยกูติดปีกติดหางพร้อมบินแล้วค่ะอยู่ๆก็อ้าวเป็นโรมแล้วกันเป็นโรมแล้วกันโลมเฮ้ทำไมยอ่ะทำไมคืออ่ะคือคือในในความในความอยากเล่นเกมนั้นมันก็มีความซื่อๆอยู่ในใจอ่ะมีความซินเซียเนาะมันดูมีความซิเอนเซียอ คือด้วยความรู้สึกคือเราพยายามสังเกตเลยว่าทุกครั้งที่โดมจะเล่นออกมาในลักษณะแบบเนี้ย อืมจริงๆแล้วด้วยเดฟของมันไม่มีอะไรเลยมันเดฟเป็นศูนย์อืมแค่เห็นสถานการณ์ข้างหน้าว่าอะไรเข้ามางั้นครูต้องเล่นแบบนี้อืมอืคือมมันไม่ต้องอะไรอ่ะมันไม่ต้องลึกอ่ะเพราะบางทีคืออินเหรออืมอะไรอย่างเงี้ยอืมโลแล้วก็มเหรอมันไม่ต้องลึกมากอ่ะเอาจริงอืไม่มีปัญญาเล่นลึกมอืมแรงมากแรงมากอ๋อใช่แต่ว่าสมมุติถ้าไปเป็นโลมนะไม่เอาเหมือนกันนะเราไม่ชอบอะไรที่แบบธรรมดาหรอ เราชอบอะไรที่สากแก่หรออืเธอใส่ไข่ตลมอดอย่างเงี้ยเหรอจุกี้อืเออมเลิศชอบอะไรนางชอบที่เหนือใส่ไข่ฉันคนอื่นเอาไงที่ปอ ใส่ไข่ใส่ถั่วใส่พริกเหรอพิเศษต้มเล่ห์เหยลี่ยมำด้วยเหรอเยอะๆอะไรอย่างโลนี้เพราะว่าปกติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมไงเพราะฉะนั้นอยากจะเป็นอะไรที่แบบว่าตรงไม่ข้ามกับนะตัวเอง จุกี้พูดไปเธอมันก็ตายเรียบเอ้ยสาบานไปก็ตายเปล่าเปล่าค่ะแต่เอาเข้าจริงแล้วจุกี้เขาเป็นคนเรียบง่ายนะเหมือนย่าคาค่ะบาททุกอย่างเชียว ยาคาคืออะไรคะ โอ้โหเอืออมค่ะตอนนี้รู้จักแค่แต่กุ้งโอ้โหเกลียดรู้จักแค่กันก็ผัดไทยเกลียดเล่นดีแล้วพี่ปอวันล่ะนี้เล่นดีมากอนุเล่นดีที่เอาตรงๆนะฉันอยากรับบทเหยื่อที่เป็นฆาตกรอย่างใครตัวอ่ะเว้ยเอาตอยากมีคนรงๆนะ มาป้อนกุ้งแล้วสิฉันซื้อหวยไม่ถูกเพราะอย่างนี้แหละ
เอาตรงๆอ่ะหนึ่งแล้วนะพูดตรงๆนะโอ้โหวันเนี้ยซีนนั้นน่ะมันทำให้พี่รู้สึกเลยนะคำว่าอิจฉาแล้วอาโนหล่อชิบหายซีนนั้นน่ะหล่อแบบอืมหล่อแบบมันไม่ใช่หล่อแบบแค่ลุคข้างนอกของจอร์จเนกอะป่ะมัอินไม่ได้หล่อนเนอร์มันแบบนั้นมาด้วยน่ะมันมีอินเนอร์ด้วยแล้วมันมีหัวใจของนี่แหละพี่ถึงบอกไงว่าอยากรับบทเหยื่อที่เป็นฆาตกรเพราะว่าลองย้อนกลับไปตอนที่แบบว่ารู้ว่าโดนโดนโดนจ้างดิโดนจ่ายเงินดิ โอ้โหตายนะคือความรู้สึกที่ไอ้เฮียกูสาแบบบิ้วมาทุกอย่างไม่ได้บิ้วมาคือความรู้สึกที่มันสร้างเกิดขึ้นระหมาว่างทางมันดีมากอ่ะมันดีเอมากจมันริงๆอ่ะดีมากนึกออกมาแล้วพี่เชื่อว่าคนอย่างอาโนมันไม่ได้จงใจสร้างอ่มันาเกิดขึ้นเองระหว่างทางแล้วพอมันเป็นอ่าเรื่องแบบถูเนี้ยกปุ๊บอ่ะมันถูกฆ่าโดยฆาตกรที่แม่งโคตรจะเลือดเย็นเลยอ่ะนึกออกป่ะคือพี่รู้สึกแบบโอ้โหแล้วแม่งอาโนแม่งคือนี่แหละสิ่งที่พี่รู้สึกคืออาโนแม่งหล่อจัด หล่ออืมแบบหล่อจัดเลยอีพีนี้คืออีพีที่แล้วหล่อแล้วนะอีพีนี้หล่อจัดเลยอะตอนที่ถั่วงอกออกเอาคีบกุ้งให้หล่อแล้วนะอันนี้หล่อแล้วนะหล่อหนึ่งคือสั่งแล้วนะว่าไม่ใส่ถั่วงอกอาชิบหายหล่อเดี๋ยวกินให้หยิบถั่วงอกออกแต่ให้กุ้งแทนพี่ดอกแกะกุ้งโอ้โหแล้วมันเกิครบดขึ้นเพราะใครเกิดขึ้นเพราะว่ากรากระตัวดาวยั่วของฉัน นึกออกป่ะคือนางต้องเล่นแบบคืออีพีเนี้ยพี่รู้สึกว่าแบบอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วเนอะว่าตัวละครมันไดนามิกขนาดไหนอ่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบเนี้ยเราก็รู้สึกแบบว่าถ้ากูต้องเล่นนะกูต้องเล่นเป็นแบบเนี่ยแหละเป็นเหยื่อที่จริงๆเราคือแบบฆาตกรฆาตกรนึกออกป่ะมันแซ่บฉันอยู่บนยอดอ่ะเอทุกคนจะต้อองมาหมอบให้ฉันนี้เออแล้วอยู่ๆก็อีดอกวิมานล่มค่ะ คือล่มอ่ะฮือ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 จริงแล้วมันไม่ได้ใช่ล่มเพราะว่าแล้วมันไม่ได้ล่มเพราะใครนะมันล่มเพราะตัวมันเองใช่อืมมันผลเดินทางผิดอ่ะแล้วคือจากสิ่งที่การกระทำในอดีตแล้วคำถามเอกอ่ะคือสิ่งที่เรารู้สึกได้แบบว่าไอ้เฮ้ยแล้วถ้าเราเป็นตัวเราจะทำยังไงวะจริงๆมันออกมาแบบนี้จริงๆพอมันมันเรียคิดลลิสติกว่าแบบว่าจริงพอๆนะมันคิดมาว่าแบบพอเราเป็นถ้าเป็นตัวแล้วกูจะทำยังไงวะปุ๊บอะ มันรีเลทหมดเลยนะว่าแบบว่าเฮ้ยเรายังไงแล้วเราเสือกคิดในสถานะที่เราจะไปเป็นตัวหนึ่งเนาะสองคือแล้วอโนล่ะจะยังไงคือมันอืไม่ได้คิดมแค่เราจะเล่นยังไงให้เป็นตัวแล้วตัวจะคิดยังไงต่อถ้าเราไปสวมบทตัวแต่มันกลายมาเป็นอืมว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วที่เราไปทำไว้กับอาโนล่ะเราจะอาโนจะยังไงรีสปอนยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงที่จะ handle ความรู้สึกเอาใหม่สถานการณ์ตรงนี้ให้มันออกมาแล้วมันแบบ awkward น้อยที่สุด อืมอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องโดมันก็เลยกันนชัตเดอะดอแน่โนนอนเชื่อโนเชื่อแล้วเชื่อเลยแล้วตัวละครตัวเนี้ยมันสมควรมันสมควรถูกปิดประตูใส่หน้าปาขี้ใส่หัวนึกออกไหมด้วยการกระทำแบบอย่าเนี้ย ค่ะไม่ได้ค่ะตัวคนสวยห้ามค่ะ แต่โดนยังไงก็สวยจุกเจกเชื่อพี่คือจริงๆคือสถานการณ์แบบเนี้ยคือมันคือนึกออกไหมคือตัวละครอืน่ะมันจะคิดว่ามตัวเองกูควรโดนแล้วแหละมึงจะปาขี้ใส่หน้าเอาแบบว่าปิดประตูใส่หน้าปาขี้ใส่หัวยอกูได้มหมดอะไรอย่างเงี้ยคือยอมแต่ว่าวิธีการยอมปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีคอนมันต้องมีอันนี้นะมันต้องมีคอนดิชันนะกูยอมให้มึงทำแบบนี้แล้วปุ๊บนะมึงต้องกลับมาดีกับกูนะ นึกออกปะอืมก็ยังกระซึ่งเขาหายก็จะไม่ no มึงให้นึกออกไหมอภัยกูก็ยังกระเถอะหายอยู่อะไรอย่างนี้ไงเอพี่เลยอรู้สึกว่าอีทำอะไรตัวเนี้ยกับกูก็ได้แต่ต้องให้อคือภัยกูเถอะนะตอนนี้แหละพอเราพยายามคอนในคำถามที่ตั้งไว้อะเนาะเราเห็นการปิดประตูเหวี่ยงใส่หน้าโอ้โหเรายังไม่เห็นวิธีการว่าเขาจะยอมกลับมาคุยด้วยโพสิชันแบบไหนแต่แล้วดีแล้วต้อง sacrifice ตัวเองขนาดไหนเขาถึงจะกลับมาถูกแต่เนี้ยคือเห็นหนึ่งอย่างเลยนะว่าโนเป็นคนควบคุมอารมณ์ดีมากอืมไม่แฟกหนึ่งอืมมีคนเดิอืมนมาไม่แฟกต่อหยุดอืมปล่อยให้คนเดินผ่านไปก่อนนี่คืออีกหนึ่งอย่างนะที่ทำให้เห็นตัวละครชัดเจนมากว่าเฉดของเขาคือแบบความเป็นผู้ใหญ่นะ อืมอืมเขาคิดอย่างมีตรรกะนะแล้วเขาก็ไม่คิดว่าสิ่งที่กำลังถูกทำร้ายเขาแล้วเขาต้องไปทำร้ายคนอื่นต่อถูกปะอืมคือถ้าสมมติไปโวยวายคนอื่นเดินมาเนี่ยนี่คือการทำก็ร้ายคนต้องอื่นแล้วนะแฟดใส่ถูกไหมเลยต้องแฟตใส่ถูกอืมปะล่ะแต่นี่มันคือแบบเขาหยุดอ่ะเพราะว่าเขาไม่รู้สึกว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเขามันจะต้องไปตกกระทบถึงคนอื่นด้วยอ่ะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการคิดของตัวละครตัวเนี้ยพอมันเจอสถาน มาชั การ ว ณ์ ร์ แบบนี้อ่ะมันดูแล้วรู้สึกแบบเฮียเนี่ยนี่ยิ่งอิจฉาตัวหนักเลยพี่หรอกผู้ชายธงเขียวขนาดนี้เธอนึกออกปะได้ไปแล้วว่า นี่แหละเลยอยากได้ ไม่ใช่ อยากเป็น อุ้ยอุ้ย แรงมากแร แน่ งมากแรง อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมมาตอบคำถามนี้กันนะจ๊ะว่าถ้าต้องเล่นเป็นหนึ่งตัวละครใน EP 6ของ Only Friends Stream On เธอจะเป็นตัวละครไหนเพราะอะไร มาแซบกัน เราฟังนะจ๊ะ รอฟังรออ่าน แต่ถ้าไปที่ช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ YouTube ใต้คลิปนี้ก็แท็กพวกเราด้วย แท็กได้พี่แฟนบอยก็ถามมาว่าแกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แท็กมาอยากรู้เหมือนกัน หรือว่าไปเอาคำถามนี้ไปถามเพื่อนก็ได้นะเพื่อนที่ดูด้วยกันกับเธออะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเมาส์นะสนุกนะเธอ ใช่ คำถามโลกแตกเลยนะบอกเลย แล้วก็ฝ่ายอีกเรื่องนึงนะอย่าลืมไปดูนะจ๊ะคลิปสัมภาษณ์คุณนิกนิวพินโยแซ่บ ว่า สนุก ทำไมถึงทำได้แซ่บขนาดนี้ จริงๆ การ แล้ว สัม ยิ่ง ภาษ ดู ณ์จะยังไง ไปดูสัมภาษณ์นะเธอจะยิ่งรู้สึกดีกับโอลิเฟนริมออนขึ้นไปอีก จริง นะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนดีไหม ได้ แล้วก็ จ้า เราก็อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งเธอสามารถสนับสนุนเราได้ กับนี่คิวอาร์นี้เธออย่าลืมนะจ๊ะแล้วก็เธอถ้าสมมติมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เรา ยัง ทำเสี ยัง งอะ จงจินอยู่ ชาแนลแฟน ยัง บ จ อง ย จินอยู่ จงจินไปเรื่อย ปล่อยให้นั่งนอนฝันไปก่อนนะคะ อย่านะ อย่าให้ฝัน ให้เหมือนกับฝัน จริงๆ ว่า แบบ เป็นตัว อยู่แบบฉันได้ อุ๊ย รถเข็นพร้อมบรีสมานะฉันจะทุบนะฉันพูดเลย ตายแล้วรายการอะไรเนี่ย คุณปล่อยไต่ภพให้มาค่ะ โอเค ทุกคนขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนและทุกการสนับสนุนและการติดตามมากๆนะจ๊ะเจอกันกับคลิปหน้า เป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ แต่วันนี้พวกเรา3 คนไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บาย บาย